จะมาก็จะอะไรหมดหรอวะ Alright, I'm gonna eat my first frog. Cup. ครบเลยต้มเข้มเลยบุกบุกกินยังนี่อันใหญ่นี่เท่าไร20,000 บาท ไงสาวพันลูก ไอ้น้อยนี่ใช่ป่ะเท่าไหร่ใหญ่หรือปะ A lot of herbs. Ah, okay. นี่เอาเข้าไปไหม เอาขนาดโปรตีน Hey, it's my first frog ever. เป็นกบน้อย กบน้อยโอ้ย เอาเลยบอ I didn't know frogs have such big bones like chicken. เราว่าคือไก่มันไม่ใช่ไก่มันคือกบ Kinda, it tastes like chicken. เราป้าอันตี้เรากลมเราอ่ะ เราบอกกับไผ่เราบอกอังกฤษ บัวเรากลมเราอยู่นั่น บอกใครบอกเอง เราว่าไม่นานเราว่าไม่เป็นสินไก่สิเกี่ยวโมแมน มันคือไก่แต่มันบอกเป็นไก่ Look at the size of the bone. It's just like chicken. Yeah. Good? แซ่บ Alright, Steph. แซ่บ You mean delicious. ตัวก็แซ่บ It's okay. Here's the little feet. Eat. Sip. แซ่บแซ่บแซ่บ That's my favorite part. It's crunchy. Okay. นี่มากินกับข้าว Very crunchy. อันนี้เอาดีขึ้น Oh. Huh? Oh. เออ Oh, more. มากินได้บอกอันนี้นะ More rice. ข้าว Oh, okay, okay. ก็ลูกเข้ามาได้เดิม โดยจะชื่ออะไรวะ I see why they gave me sticky rice because there's so much herbs. Capjoy. That's good. ได้ละ That's good. แถมหนึ่ง